ดีค่ะสวัสดีเวลคัมทูอารุณmấy tiếng rồi nhỉ? Mát thôi đó, mát thôi đó. Đậm đậmนี่คือ เป็นชาโคค่ะอ๋อเป็นชาโคแล้วก็ชาเขียวเป็นใบการใบเตยสองเป็นแกงค่ะมีกับแกงมีแกงเนื้อแกงไก่แกงปลาแกงข้าวอะไรนะคะแป้งนี้แทนข้าวใช่น่ากินลองหนึ่งแก้วนะ Thank you. This one I curry อร่อย This one ayam chicken Nồi nan cô. Just a cup. I finished mine. Oh, that's too much. Thank you. Okay, cup. Cup, yeah. Yeah. Rice. Okay, yeah. Rice crispy pork and black. Hi. Ball crispy pork and black. Okay. Cup chicken different. Okay. Ôi, ở đâu thì xe cô lấy xa xa hình mà thế không không đâu cái gì làm cái gì cũng nó một thế mà còn là gì nữa Number Okay, okay. mấy tiếng rồi nhỉ bao thu luôn cái đừng bỏ lắm cái mát thôi đó mát thôi đó lẩu đưa thì về gì con lẩu thế đi con lẩu lấy tao nhiều hai cái xe hai em phải chả có gì No garlic. Garlic chicken. được sơ cô vào đây sơ cô
I'll get the ice milk tea then. Thai iced tea. I think I'll catch this.ปูบีนขาวต้มแห้งภูเก็ตปูบีนขาวต้มแห้งภูเก็ต
จะต้องดูสมดุลทั้ง4ด้านนะครับ ไปเด้อจ๋าเดี๋ยวมาจ้า เดี๋ยวผมคนออเดอร์ให้อีกรอบนึง มีหมด4โร เพื่อ ตี ความแน่ใจนะครับ โรตีใส่ไข่ใส่ไข่ชาโคมะกระดาษไฟโรตีธรรมดาเอาไปเลยครับ Pandan Brata.นี่ใบเตย2 1โรตีอะไรคะโรตีใบเตยไข่ดาวกินกับแกงค่ะ กินกับแกง มีแกงเนื้อแกงไก่แกงปลาแกงปลาอะไรนะคะ แป้งนี้แทนข้าว ใช่ค่ะ ดำๆนี่คือ แป้งชาโคค่ะ อ๋อ แป้งชาโคแล้วก็ชาเขียว แป้งใบเตย แป้งไข่เตยมีสอง แป้งปกติ ไข่ โ
นั่นโม Thank you. อันนั้น Thank you. เอาแบบนั้นแก้วนึงเอาให้เหมือนเลยนะ โอ้ฟังตัวลุย Boss, thank you. Thanks. เจ้ามองกล้องเลย สวัสดีค่ะ Welcome to Arun. I'm show you for my curry มาจากไหนถามเขาหน่อยมาจากไหน he said where you from brother Singapore. 你跟着开玩笑，等一 this one my curry Oh, you're very. look อร่อย this one อายำ chicken You. อารุณโภชนา นี่ เข้าใจนั่งตรงไหนอ่ะงงอ่ะนั่งนี่ได้นั่งไม่ได้ อรุณโภชนา อรุณโภชนา ขาเงินขาล่าง ขาเงินขาล่าง
3 ชุดแล้วครับที่คลองน้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะ โทรมาจองเอาไว้อ่ะ ชื่ออะไรอะครับ ชื่อนั้น อ๋อน้องทำอยู่นะ รอนานกู เอาพี่ปองด้วยนะคะ อาโพงแม่สุนีอาโพงแม่สุนี Let's try this. So damn good. There it is. Wonderful.รู้นี่แก๊สขึ้นอีกแล้วเหรอเรื่องไม่ใช่ก่อนหน้าเรื่องขึ้นเขาขึ้น15 บาทไม่ใช่เหรอ มาลูกค้า 406เลยเหรอมัน15 บาทมันก็ไม่ยังแล้วก็จะไม่ต้องเพิ่มไป5 บาทอ่ะมันน่าเลือดอย่างนั้นอ่ะ
Yum yum. And then how much? อันนี้50 50 baht. no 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 sorry chocolate coffee and durian it's different flavor Okay, cup. นั่นอะไรครับ Cup, yeah. นั่นอะไรครับกะทิเหรอกะทิครูครูครับ Yeah. Mix. รวมเลย Coconut. รวมเลยนะโอ้ยสินัดเดี๋ยวมันไม่ใช่ร้าย